นี่ FC เฮามาเที่ยวส้มเนาะถือว่าไปหาปลามื้อนี้ก็ส้มทงหน้าแซงของบ้านละหนามไปนำเนาะโอ้เพิ่นได้ทงหน้าทงกว้างทงใหญ่ลิ FC เอ้ยว้าวโอ้โอ้คักๆๆเนาะ FC ทงใหญ่ผมอันนี้ยังเป็นโซนหนึ่งสิได้นี่ FCS แต่ว่ามันมีทงกว้างไปกว่านี้อีกเนาะโอ้โหส้มเขตนาน้ำเนาะเอาบ๊ายบาย FC ผักก็เลยกดแชร์หน่อยเด้อครับส้มคลิปต่อไปบ๊ายบาย FC